อยากจะทำที่ขั้นสายตาแบบนี้ทำง่ายๆกับแอป CapCut ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง About Boy สนมครับวันนี้กลับมาอยู่กับแอปพลิเคชัน CapCut ครับผมมีเทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับการทำที่ขั้นคลิปนะครับระหว่างการดำเนินคลิปไปแล้วมันมีความรู้สึกว่าอาจจะมีช่วงที่มันไม่ต่อเนื่องกันเราก็จะต้องทำคลิปให้มันมาขั้นให้มันตืดแบบนี้นะครับง่ายๆไม่ต้องไปดาวน์โหลดจากที่ไหนทำได้กับแอป CapCut ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง About Boy สนมนะครับขอบคุณมากครับสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องมีในวันนี้นะครับก็คือรูปของเรานะครับอาจจะเป็นแค่ใบหน้าที่มันตลกหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับง่ายๆแล้วเดี๋ยวเราไปตัดรูปกันก่อนนะครับแอปแรกที่เราจะใช้นะครับชื่อแอป PicArt นะครับกดเข้าไปที่แอป PicArt นะครับแล้วก็ไปที่เครื่องหมายบวกข้างล่างครับเลือกภาพของเราตรงนี้เลยนะครับตรงที่เรียกว่ารูปทั้งหมดนะครับไปเลือกได้เลยครับสมมุติผมจะเลือกรูปที่มันแบบตลกนะครับเช่นรูปนี้นะครับกดเข้าไปเลยเราอยากจะตัดเอาแค่ใบหน้าตรงนี้นะครับวิธีการก็คือไปที่ตัดออกที่รูปกรรไกรนะครับแล้วเลื่อนคำว่าหัวนะครับเลือกเป็นคำว่าหัวไปเลยนะครับรอแป๊บหนึ่งก็จะได้สีแดงๆแบบนี้นะครับส่วนที่มันไม่ใช่หัวเราก็ใช้วิธีการลบออกนะครับไปที่ยางลบครับก็ลบเลยครับตรงไหนที่ไม่ใช่หัวครับลบออกไปเลยครับประมาณนี้นะครับแล้วลองขยายดูนะครับหูหายเลื่อนมานะครับขยายใช้2นิ้วนะครับขยายแล้วก็ไปที่คำสั่งผู้กันนะครับแล้วก็เติมหูให้หน่อยเอาหูไว้หน่อยครับประมาณนี้ตรงนี้หายไปก็เติมนะครับเติมให้หน่อยใช้2นิ้วในการย่อขยายนะครับเติมให้หน่อยมีผมงอก ประมาณนี้เนาะหูฝั่งนี้ก็หายก็เติมอีกนิดหนึ่งครับตรงนี้หายประมาณนี้เลยนะครับมีตรงคางมันล้นมานะครับเราก็ใช้ยางลบนะครับในการลบออกค่อยๆลบนะครับปึ๊บอันนี้นะครับมันเกินมาคิดว่าน่าจะโอเคแล้วเพื่อนๆก็กดคำว่าบันทึกนะครับปึ๊บแบบนี้ก็จะเห็นแต่หัวเราเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กดบันทึกตรงนี้ได้เลยครับเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเพื่อนๆก็เข้าไปที่แอป CapCut เลยนะครับเปิดไปที่แอป CapCut ครับเพิ่มโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ครับจากนั้นเพื่อนๆเลื่อนคำว่า Stock Video นะครับเลื่อนลงไปข้างล่างครับเห็นไหมครับก็จะมีตัวขั้นให้เราเลือกอยู่1 2 3 4 5 6มีทั้งหมด6แบบนะครับทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะครับวันนี้ยกตัวอย่างเป็นแนวนอนครับสมมุติเราอยากได้อันนี้นะครับเรากดไปดูครับมันก็จะมีตัวอย่างให้เราดูนิดหนึ่งนะครับแบบนี้ลองดูอีกแบบดูครับแบบนี้เรายังไม่ทำการดาวน์โหลดเราก็ดาวน์โหลดไปเลยครับแล้วกดดูครับอันนี้ก็มีแบบเป็นแบบออกขาวดำด้วยเนาะก็จะดูแปลกตาดีสมมติผมเลือกเป็นอันนี้นะครับก็กดไปที่คำว่าเพิ่มเขาก็จะเข้าไปสู่หน้าจอโปรเจกต์นั่นเองเนาะจากนั้นวิธีการเพิ่มหัวของเรามาใส่นะครับง่ายนิดเดียวคือคำสั่ง overlay นะครับไปที่ overlay เพิ่ม overlay ครับเลือกไปที่รูปภาพนะครับแล้วก็เลือกรูปที่เราทำมาเมื่อสักครู่นี้นะครับเสร็จแล้วกดเพิ่มครับก็จะได้หัวแบบนี้นะครับเราก็อาจจะย่อขยายตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับสมมุติผมเอาประมาณนี้เลยนะครับแล้วถ้ามันล้นตรงนี้เราก็ดึงเข้ามาครับมันก็ตึ๊บแบบนี้นะครับพอดีเลยจากนั้นหัวเรามันดูธรรมดาไปมันไม่กระตุกนะครับวิธีการก็คือไปใส่แอนิเมชันหรือว่าภาพเคลื่อนไหวนะครับไปที่คำสั่งภาพเคลื่อนไหวครับแล้วเลือกไปที่คำว่าเข้านะครับจากนั้นเพื่อนๆก็เลือกได้เลยอยากจะได้อันไหนตามที่ต้องการเลยนะครับแบบนี้ก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งเสร็จแล้วก็กดที่เครื่องหมายถูกต้องครับเท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆก็ลองเล่นดูครับตืดประมาณนี้นะครับอาจจะเติมชื่อช่องของเราหรือว่าอาจจะเติมสติกเกอร์หรือว่าเอฟเฟกต์ต่างๆตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับเท่านี้เราก็ได้ที่ขั้นคลิปแบบเท่ๆไม่ซ้ำแบบใครแล้วนั่นเองนะครับจากนั้นวิธีการ Export เหมือนเดิมครับในส่วนของ iOS นะครับตรงนี้มีให้เลือกความละเอียดจนถึง 4K นะครับแล้วก็อัตราเฟรมเรทถึง60กันเลยนะครับ
แต่ว่าในคลิปนี้ผมขออนุญาตนะครับเป็นที่ 1080 กับ 30 เฟรมเรทนะครับเสร็จแล้วกดชี้ขึ้นข้างบนเพื่อทำการ Export ได้เลยครับเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วไปตืดกันเลยครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการทำคลิปง่ายๆแบบนี้นะครับเอาไปขั้นคลิปของเพื่อนๆได้เลยครับเอาหน้าตลกๆนะครับมันจะดูเท่ไปอีกแบบหนึ่งเนาะถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับและที่สำคัญนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อคลิปวิดีโอง่ายๆด้วยมือถือนะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง About Boy สนมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายมีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ